안녕하세요, 저입니다. 하나, 둘, 셋, 넷. 꿈속이 꿈일까? 깨도 똑같아. 아침부터 저녁까지 깊고 긴 꿈에 빠진 느낌이 부풀어. คือจริงๆเราแกะแล้วนะแต่ว่าหมายถึงแกะแบบกล่องนี้แล้วแต่เราเพิ่งรู้ว่าไม่ได้กดอันอันนี้เป็นของแถมที่เราได้มานะคะก็คือน่ารักตามของเรื่องส่วนอันนี้ถ้าให้พูดตามตรงเลยคือยังไม่รู้จะแกะยังไง 네가 거기 서 있던 날 스친 그날이 흘러 모든 순간들이 너에게로 스며들어 난 요즘 everyday อันนี้ก็คือจริงๆเราเมนหลายคนมากๆนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบ top 3โอเคค่ะคือจริงๆตอนแรกเราว่าจะแบบทำเป็นฮอลล์ใหญ่ๆไปเลยเหมือนแบบเอามาแกะรวมกันทีเดียวอะไรแบบนี้แบบทุกอย่างที่เราสั่งเอามาแกะรวมกันทีเดียวแต่ว่าเนื่องจากว่าเราสั่งของเยอะมากจากที่ทุกคนเห็นนะคะอันนี้คือยังมาไม่ครบเลยแบบเราก็รู้สึกว่าถ้าเรารอให้ทุกอย่างมันมาจริงๆน่าจะใช้เวลานานมากแล้วก็มันน่าจะคลิปน่าจะยาวเกินไปก็เลยแกะก่อนแล้วกันตัวกับว่าห้องเราน่าจะมีที่เดินแล้วค่ะถ้าเราแบบมาครบทุกอันที่เราแบบสั่งของมาเยอะขนาดนี้แบบบ้าละห่ำมากก็คือเหมือนกับว่าเราเพิ่งมาเริ่มเก็บการ์ดนะคะแล้วทีนี้เราก็เลยแบบซื้อเยอะมากเหมือนซื้อย้อนหลังอะไรเงี้ยมันก็เลยเยอะมากได้มาแล้ว General Boring นะคะจริงๆอันนี้เราได้มาแบบราคาแบบโอเคเลยนะคะแล้วก็ถ้าคือเราไม่แนะนำให้ทุกคนซื้อแบบบ้าละห่ำเหมือนเรานะคะคือแบบค่อยๆเก็บอะไรอย่างงี้มันก็โอเคก็ได้แต่ว่าถ้าแบบมีกำลังทรัพย์มากพอแล้วทำแล้วแบบเรามีความสุขก็จัดเลยนะคะอย่าให้อะไรมาแบบสต็อปเราเดี๋ยวเราค่อยแบบไปเรียงเข้าแฟนการ์ดทีเดียวนะเพราะว่าแฟนการ์ดที่ซื้อมาก็คือยังไม่ได้แกะยังกองอยู่เลยคือเราไม่รู้หรอกนะคะว่าในกล่องนี้มันจะเป็นอะไรบ้างเราไม่รู้จริงๆเพราะเราสั่งไปเยอะมากเหมือนมันแบบมัน lost track แล้วอะก็คงเป็นการ์ดแต่ว่าไม่รู้แล้วว่าการ์ดไปไหนอันนี้ก็เป็นของแถมค่ะน่ารักคือแบบทุกอย่างมันน่ารักหมดเลยจริงๆเราแบบเราชอบมันเพื่อหลายคนมากๆค่ะแบบหลายคนมากแต่ว่าเราพยายามจะเก็บการ์ดแค่ไทยงเจโน่มาถึงบ้างหน่อยอะไรประมาณนี้นี่เป็นไทยง ID Asset แล้วก็เยบุกนะคะ3 ใบเลยจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะแบบเอามาเรียงเข้าแฟนการ์ดอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเกี่ยวกับแบบคนที่เราเก็บหรืออะไรแบบนี้ที่เป็นละเอียดมากๆทีในคลิปนั้นก็ได้เนาะถ้าเรามีเวลาแล้วมีเวลาทำนะคะทุกคน like no promises here คือจริงๆอันนี้เราแกะกล่องไปแล้วนะคะเพราะว่าเหมือนกับตอนได้กล่องมารู้สึกว่ากล่องมันใหญ่มากแล้วเราก็นึกไม่ออกว่าจะสั่งอะไรที่มันกล่องใหญ่ขนาดนั้นหรือเปล่ากับที่มันเป็นของ NCT ก็เลยแกะมาก่อนนะคะเราไม่เคยซื้อคีนกเลยค่ะไม่เคยซื้อแบบไม่แกะเลยอันนี้เป็นแบบคีนกแรกที่เรามีโอกาสได้จับสวยงามพี่ไทยงนะคะสวยจริงเราจะแบบพยายามทำให้คลิปมันสั้นแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะของเยอะมากเลยแบบเหมือนเรามานั่งแกะของขวัญเลยเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นอะไรยงกระตาคือใบนี้เราแบบใช้เวลานานมากกว่าจะหาได้แบบนั่งส่งแท็กนั่งเฝ้าแท็กต่างๆนะคือใช้เวลานานมากบางทีถ้าเรานั่งเฝ้าแท็กนานๆแบบมันก็ไม่แปลว่าเราจะได้นะคะเหมือนแบบมันขึ้นอยู่กับดวงเลยอะบางทีไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาซื้อตั้งใจจะมาแบบส่งแท็กเฉยๆแต่กลับเห็นแบบการที่เราตามหาขึ้นมาเฉยเลยอะไรนี้รู้สึกแบบเก็บไปเก็บมาเริ่มรู้สึกว่าเวลาจะได้การที่มันแบบขึ้นอยู่กับดวงมากคือถ้ามันจะเป็นของเรามันก็จะเป็นของเรานะคะทุกคนแกะจนเหนื่อยแล้วนะอันนี้เป็นไทยงseasonal greeting I think so น่าจะเป็นไทยง seasonal greeting นะคะคือเราแบบเราไม่เก็บตามแบบเทมเพลตเลยคือแบบเอาเทมเพลตมาไว้เป็นแค่ reference ชื่อแล้วก็ดูว่าชอบไปไหนแล้วก็เก็บตามนั้นอันนี้ก็เราแบบแกะบนโต๊ะทำงานนะเพราะงั้นโต๊ะอันที่ตามตัวนิดนึงค่ะเราพยายามเก็บแล้วเก็บได้ทำจริงๆไทยงซูเปอร์แอม
is it just me who struggle this much hey damn ช่วงนี้ทุกคนต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สำคัญมากๆเลยพัสดุพวกนี้ทั่วไปก็คือเราแบบฉีดแอลกอฮอล์มาแล้ว3-4 รอบแล้วน่ารักก็มันเป็นการดที่แบบน่ารักมากเลยนะคะ his boba eyes is like so cute I wanna do something for ya. You don't want just be my lover. 어느새 앞에 와 있지요. It's the perfect timing. 널 위한 준비한 nice ring. คือจริงๆเหมือนกับว่าเราเปิดบ้านมาใช่ไหมคะแล้วก็แบบเราก็เอามาดูว่าแบบเนี่ยเราจะเก็บแบบเหมือนกับเข้าช่องเทมเพลตคู่สีกับคู่สีอะไรของเรายังไงดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยซื้อจามินเครซี่มาดีกว่าแต่ว่าพอเราซื้อมาแล้วใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้จามินบอร์ริงมากกว่าเพราะงั้นใบนี้เราอาจจะแบบเอาไปแลกเป็นบอร์ริงหรือไม่ก็อาจจะขายนะคะแต่ว่าถ้าขายไม่ได้ก็เก็บไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าการทุกวันก็น่ารักดีขอโทษสำหรับการแบบ mix ภาษาเพราะว่าแบบถ้าพูดภาษาเดียวคืองงเองมาถึงจุดที่ว่าไม่รู้แล้วว่าสั่งอะไรทุกคนดูไปก็อาจจะงงไปกับเราคนแก่ก็งงกันค่ะ นี่ยังไม่รู้เลยว่าแบบจะแกะเสร็จก่อนหรือโทรศัพท์จะเมมเต็มก่อน 어제 오늘 내일 เวลาเราส่งของอาคารเราก็อยากให้เขารีวิวให้เหมือนกันทั้งนั้นแบบใครที่เหมือนแบบเขียนโน้ตฝากมาอะไรเงี้ยเราจะพยายามแบบรีวิวให้แล้วก็ที่เรามาแกะโดยไม่ได้แบบรอให้ของส่งมาครบทุกอันด้วยเพราะว่าเหมือนกับเราเกรงใจเขาอะเหมือนแบบเขาส่งมาเขาอาจจะแบบlike worry ว่าแบบของมันจะมาถึงเราหรือยังแต่เราแบบเราไม่แกะอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกผิดอันนี้ไม่เหมือนแบบพวงกุญแจนี่ก็คือเทปนี่น่าจะเป็นของแถมแล้วก็ของแถมอันนี้เราสั่งมาเหมือนแบบกะจะเอามาแบบเป็นโปสเตอร์แบบ no not poster like postcard ไม่รู้จะเอามาตกแต่งเอามาทำไมแต่ว่าแบบซื้อไว้ก่อนเพราะมันอะไร on your mark get set go อ๋ออันนี้ก็เป็นน่าจะแบบที่ห้อยเหมือนกันแต่ว่า like แบบอันเนี้ยไม่รู้อยู่ไหนที่ห้อยอันนี้คือเป็นเหมือนกับแบบเขาเรียกว่ามันเป็นช่องเดียวหรอจริงๆเราแบบพอเลยบุ๊กอันไหนที่พื้นหลังอะไม่ใส่อะก็คือเราไม่เก็บเลยนะคะเพราะว่าเราชอบดูหลังการ์ด 대답해 지금 뭐해 할 거 없으면 당장 나와 대충 미루고 날도 좋은데 너도 알잖아 거기로 와 อันนี้เป็นฟิล์มการ์ดอันนี้ก็คือเราแกะแบบซองข้างนอกไปแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนกับเขาห่อมา2 ชั้นแล้วอันนี้เราก็ไม่รู้กันว่าข้างในเป็นอะไรคือแบบซองที่แกะข้างนอกมาก็คือเป็นซองที่เหมือนกับแบบดูขนาดแล้วเราแอบแบบข้างในมันจะเป็นอะไรนะที่เราสั่งมาด้วยเหรอก็เลยแกะข้างนอกมาร์คฟีเจอร์จริงๆอันนี้เราแบบถ้าให้สารภาพตามตรงคือซื้อมาเพราะข้างหลังการ์ดเลยนะคะคือเราเป็นคนชอบดูหลังการ์ดมากว่ามักน่ารักมากแบบรูปนี้ก็น่ารักมากแต่ว่าแบบเราซื้อมาเพราะว่าหลังการ์ดเลยมันเป็นเหมือนการ์ดที่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Keep my photo card safe คือซื้อเพราะลายนี้เลยอะ ตอนเราเริ่มมาเก็บการ์ดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตั้งสติแล้วก็บอกกับตัวเองว่าแบบซื้อได้ไม่ได้แปลว่าต้องซื้ออะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าไปมาซื้อได้ก็คือซื้อก็คือกลายว่าซื้อหมดเลยซื้อทุกใบจิโน่แคนดี้มาก 남았어 아무도 신경 안써 태풍 벌써 바뀌었어 발 맞춰 따라오면 너 좀 늦게 나왔지 อันนี้เป็น Collect Book Jam Studio นะคะที่เราสั่งเหมือนแบบเราไปดูคลิปของคนคนหนึงถ้าเราหาคลิปเจอเราจะบอกได้นะคะแล้วเหมือนกับว่าแบบเขามาป้ายยา Jam Studio เราก็แบบเรียบร้อย ป้ายยาก็คือไปตามเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่แบบปกแฟนการ์ดที่เราซื้อมาค่ะที่เหมือนแบบเป็นทำจากอัลบั้มชีทมาดูกันว่ามันใส่พอดีไหม 조금씩 위로 조금 더 꿈에 닿도록 누가 뭐라던 위롭게 yeah. ไม่พอดีน่าจะต้องตัดนะคะ 것만으로도 best friend 함께 자라왔던 날 โอเคได้แล้วสวยนะสวยมากเลยแหละอันนี้ก็คือมันน่าจะต้องแบบมีความเป็นหน้าแยกๆกันหน่อยแต่สำหรับเรานะคะคือเราชอบดูหลังการ์ดมากเลยก็คือเราจะไม่ได้ใส่การ์ดแบบ2 หน้าเพราะเราจะเก็บการ์ดแบบต้องใช้แฟ้มเยอะหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่หน้าแบบหน้าหลัง Jeno is here 뭐가 필요해 눈치 없이 굴어도 알아 เจโน่ตายมามี
ท่แต่ว่าก็ยังน่ารักอยู่ 없는 best friend Stay with me every day Be the best จริงๆไปเราได้มาราคาแบบไม่น่าราคานะ แต่ว่าเนื่องจากว่าการ์ดมันน่ารักมากก็เลยยอมเหมือนแบบรีบด้วยแหละตอนเนี้ย ถ้าไม่รีบอาจจะได้ราคาดีกว่านี้นะคะแต่ว่ามันน่ารักมากจริงๆคือแบบเป็นใบที่เห็นแล้วแบบต้องมีอ่ะเราชอบใบนี้มากๆนะคะแบบชอบมากใบนี้เราก็ชอบมากๆเหมือนกันเป็นพี่เทยงไก่ทอดนะคะตอนแรกอะเราตั้งใจเก็บแค่การ์ดเจโน่เพราะว่าแบบแค่การ์ดเจโน่คนเดียวมันก็ราคาค่อนข้างแรง ราคาค่อนข้างแรงแล้วเพราะว่าการ์ดเราแบบพอเราเห็นเทมเพลตการ์ดพี่ไทยยงแล้วมีรูปของเทมเพลตนั่นแหละคือทุกการ์ดมันน่ารักมากๆไม่รับกลับบ้านก็คือไม่ได้จริงๆเราแบบจริงๆมันมีอีกหลายเมมเบอร์นะคะที่เรารู้สึกว่าการ์ดน่ารักมากแต่ว่าแบบเราพยายามบอกกับตัวเองว่าพอแล้วเราจะเก็บทุกคนที่เราชอบไม่ได้เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปแล้วมันก็จะแบบค่าใช้จ่ายจะสูงเกินไปนะคะแต่อย่างใน127นะเราชอบที่ไทยงมาร์คโดยองแล้วก็ไอฮอนนะคะแต่ว่าเก็บทุกคนก็ไม่ไหวอ่ะเยอะไปอย่าง NCT Dream คนที่เราเมนหรือว่าคนที่เราชอบก็คือเจโน่จามินมาร์ค3คนนี้แต่ว่าแบบคนที่ยืนอยู่ในดวงใจเราของทั้ง NCT เลยก็คือเจโน่นะคะแต่ว่าแบบอย่างเววีอย่างเงี้ยเราก็ชอบอย่างนะคะอันนี้เป็นเจโน่บูมเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นคิโนบูมแล้วก็ซองชานฟิวเจอร์ไหมน่าจะฟิวเจอร์นะอย่างที่เห็นนะคะก็คือมีแอบแวะมาเก็บซองชานบ้างนิดหน่อยแล้วก็แบบอาจจะมีแวะไปเก็บจามินบ้างแต่ว่าก็พยายามจะ stick to เจโน่แล้วก็ไทยงแล้วก็มาถ้าคนแบบที่น่ารักมากสวยงามเจโน่โอเคที่อยากรู้สึกผิดเลยอะ คือเหมือนเราได้มานานแล้วแต่ว่าเราแบบไม่ได้แกะอะไรเงี้ยนี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่เราแบบไม่รอให้มาครบทุกอันแล้วเราแกะแล้วเพราะว่าบางคนเขาแบบอาจจะแบบวอรี่ว่าแบบของมันถึงเรียงเนาะน่ารักเนาะมันเท่อะเท่เราชอบมาสีผมนี้มากเลยค่ะมันเหมือนแบบเพนกวินอะเราซื้อมาน่ารักมาก꿈을 꾸게 되는 상처 그 상위에 너 손끝에 묻힌 방울방울이요 내 맘을 설명해주잖아 너도 바라는 걸 알아 เจโน่มะม่วงใบนี้เป็นใบที่แบบเราถ่ายแท็กแล้วเราเจอพอดีแล้วเราก็แบบดีใจมากคือแบบอยากได้น้องมากน่ารักเนาะน่ารักมากอันนี้เป็นเทยงอเวเกนนะคะจริงๆใบนี้เราแบบตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเลยนะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ซื้อมาซองใหญ่ๆนี่คือเราไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไรไม่รู้เลยอะเราไม่รู้ด้วยเห็นสวยกวนซิอันนี้คาดว่าเป็นไม่ต้องคาดหรอกเรือค่ะเป็นโปสเตอร์นะคะของปั้มเฮอร์เจอร์넌널 찾을 수 있어 우리가 만난 그 후에 밤이 온다면 จริงๆเราชอบแทททูเขามากเลยค่ะแล้วเอาแบบมาติดตัวเลยแต่ว่าน้องอยู่แบบเดียวเองแล้วน้องก็เลยนี่จริงๆใบนี้เรามีแล้วนะคะแต่ว่าแบบอันนี้เขาขาย2ใบน้องเราก็เลยซื้อมาทีเดียวส่วนใบนี้เราก็ส่งต่อของเราไปนะคะนี่คือเราซื้อมาคู่กับนี้เนาะไม่ได้ซื้อของอันนี้ไปขายต่อนะคะเราส่งต่อของเราไปเองก็คือซื้อมาเพื่อใบนี้เลยคือเราภูมิใจมากเป็นใบที่แบบหาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้แบบไปแบบเอฟก็คือไม่ได้เลยเป็นใบที่แบบที่น่ารักมากน่ารักมากโอ้ที่สุดแล้ววันนี้คือแบบได้อันนี้มาเราก็แบบ complete เจโน่แบบเห็นฟิวเจอร์ทุกอันแล้วหัวชมพูกับหลังชมพูมันดีไปหมดเลยโอ้ยน่ารักมากน่าโอเค I'm sorry beg your pardon 이 생각하다 น่ารักมากโอ้ my god อันนี้เราไม่ได้สั่งนะคะโอ้ยมันน่ารักมากโอ้ my god น่ารักมาก Love is natural baby 내게 흘러와
You're a big wings 하늘 위에 달 คือน่ารักมากๆน่ารักมากเรารู้สึกว่าแบบยิ่งการมาใบที่แบบใบมันใหญ่ขึ้นน่ารักเข้าไปใหญ่เลยใบเก่าๆก็น่ารักเราแต่ว่าแบบใบมันยิ่งน่ารักเลยอุ๊ยลืมเจนโนคาเฟ่อันนี้เป็นของแถมน่ารักเกือบแล้ว We can paint all day 그래 완벽해 จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะเก็บแบบเจลนี้นะคะแต่ว่าเหมือนกับแบบเราเอามาดูกับใบอื่นๆที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเราสามารถเอาน้องมาจับเป็นแบบเทมเพลตคู่สีกับใบที่เรามีแล้วได้ก็เลยซื้อมาแต่ว่าดูก่อนถ้าแบบสุดท้ายน้องไม่มีที่อยู่ก็อาจจะปล่อย어찌 여행 건너자 น่ารักมากน่ารักมาก 놓칠 일은 없어 no way yeah 보는 대로 믿고 싶어서 난 눈을 감았어 잠이 오질 않아서 난 내가 그려 yeah 아무도 โอเคเราแกะสรุปครบทุกซองเลยค่ะครบทุกทั้ง25ซองที่แบบเราเก็บมาประมาณ3 วันที่เราไม่ได้แกะแต่ว่าจริงๆแล้วเรายังมีอีกหลายซองหรือว่าแบบหลายสิ่งอย่างที่มันยังมาไม่ถึงแล้วก็ยังไม่ได้แกะเนาะก็ถ้ามีเวลาก็จะมาแกะแล้วก็อาจจะโพสต์ลงแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาก็ I know maybe this clip would be like คลิปสุดท้ายแต่ว่าก็หวังว่าจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ขอโทษที่แบบอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าแบบอะไรแบบนี้ด้วยเพราะว่าเราไม่ถนัดพูดภาษาใดภาษาหนึ่งแบบตลอดเวลาทั้ง like the whole time แล้วก็แบบถ้ามี opinion อันไหนของเราที่แบบอาจจะไม่ตรงกับ viewpoint ของทุกคนก็คือขอให้ทุกคนรู้ว่าแบบเราไม่ได้แบบ disrespect viewpoint ของทุกคนนะคะเราแค่แบบ express ความคิดเห็นของเราเนาะก็ thank you for watching and I hope I will be able to upload the next video thank you Even if there ain't no time Just take my hand and just fly Yeah yeah 검은 위로서 불빛은 바로 너였어 내 다른 이름만을 너의 옆에 적었어 별다른 이유 없이 널